าร์ทนี้ก็คือ find your voice and inspire others to find theirs ครับยังจำได้ไหมครับนิสัยที่8ไม่ใช่ว่าเราจะต้องมาเรียงนิสัยกันใหม่แต่เราเพียงแค่เพิ่มนิสัยตัวสุดท้ายเพื่อที่เราจะเป็น the greatness คำถามที่สำคัญครับทำอย่างไรเราถึงจะ find my voice เจอถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1 ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับกดข้างล่างเลยครับผมอยากให้ทุกท่านลองคิดตามผมนะครับเคยสังเกตไหมครับคนที่ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะในระดับโลกหรือคนที่มีภาวะผู้นำที่สูงพวกเขาจะมีความสามารถในเรื่องของคนทุกคนครับดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยครับหากคุณมีความสามารถในเรื่องของคนรวมไปถึงภาวะผู้นำความสำเร็จของคุณจะไม่มีขีดจำกัดเลยคุณจะไปได้ไกลเท่าที่คุณอยากจะไปครับด้วยความสามารถนี้แต่ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือหลายคนตั้งเป้าหมายไว้แต่อาจจะรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่ฉุดรั้งเอาไว้บางท่านอยากเป็นหัวหน้าแต่รู้สึกว่ายังไม่สามารถทำให้ทีมเดินไปในทิศทางเดียวกันหรือบางท่านยังรู้สึกว่าตัวเองยังขาดบารมีหรือความน่าเชื่อถือในการเป็นผู้นำทุกปัญหาเหล่านี้มีทางออกครับและนี่คือสิ่งที่ท่านจะได้รับจาก Discipline People and Leadership สำหรับคอร์สนี้ครับจะช่วยคุณสร้างวินัยในตัวเองทำสิ่งสำคัญโดยไม่ต้องรอแรงจูงใจพัฒนาทักษะภาวะผู้นำเพราะสุดท้ายแล้วครับการที่เราจะเป็นผู้นำที่ดีได้คนแรกที่เราจะต้องนำให้ได้ก่อนคนนั้นคือใครครับทุกท่านตัวเราเองถูกต้องไหมครับถ้าคุณอยากเป็นคนที่ทั้งมีวินัยและเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งคอร์สนี้คือคำตอบสำหรับราคาบัตร Super Early Bird 19,900 บาทสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแอดไลน์ได้ที่ @thelibrary หรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยครับเดี๋ยวพวกเราจะวางไว้ให้เพราะสุดท้ายแล้วระดับความสำเร็จของเราไปได้ไกลกว่าที่เราคิดครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระในพาร์ทที่2ของหนังสือ The 8 Habits ครับเราจะเริ่มมาค้นหาสิ่งที่เรียกว่า your voice ครับทุกท่านยังจำพาร์ทที่แล้วได้ไหมครับขออนุญาตย้ำอีกครั้งนะครับถ้ายังไม่ได้ฟังพาร์ทแรกพาร์ทที่2มันจะไม่ค่อย fulfill ครับมันจะเหมือนเราขาดอะไรบางอย่างไปหากคุณผู้ฟังพาร์ทแรกแล้วถ้าเราจะมาต่อกันพาร์ทนี้ก็คือ find your voice and inspire others to find theirs ครับยังจำได้ไหมครับนิสัยที่8ไม่ใช่ว่าเราจะต้องมาเรียงนิสัยกันใหม่แต่เราเพียงแค่เพิ่มนิสัยตัวสุดท้ายเพื่อที่เราจะเป็น the greatness หรือเป็นตัวตนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เราจะเป็นได้คำถามที่สำคัญครับทำอย่างไรเราถึงจะ find my voice เจอผมเลยอยากให้ทุกท่านดูภาพนี้ครับภาพนี้ทรงพลังมากและผมมีโอกาสได้เจอนะครับจะมีบางบทเรียนที่คุณคิดว่าคุณรู้อยู่แล้วแต่คุณจะได้เข้าใจมันมากขึ้นไปอีกและมันจะกลายเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของชีวิตครับดูภาพนี้ให้ดีนะครับว่ากันว่าครับในชีวิตของมนุษย์เมื่อเราถึงจุดหนึ่งที่สามารถเลือกทางเดินชีวิตของตัวเองได้เราจะเจอทางแยกที่เรียกว่า creative force กับ cultural software ทางแยก creative force ครับคือทางเลือกที่เราจะค้นพบพลังสร้างสรรค์สูงสุดของตัวเองมนุษย์ทุกคนมีศักยภาพสูงส่งมากครับอันที่จริงแต่อีกทางเลือกหนึ่งคือ cultural software คือการทำตามค่านิยมที่วัฒนธรรมได้วางกรอบเอาไว้เราคงไม่อาจบอกได้ครับว่าทางไหนถูกหรือผิดแต่คำถามที่สำคัญคือคุณว่าในชีวิตนี้หากสมมุติว่าเรามีเพียงแค่ชีวิตเดียวเราไม่มีทางมาใช้ชีวิตต่อได้แล้วคุณอยากเดินเส้นทางไหนครับคุณผู้ฟังระหว่าง creative force ได้ใช้พลังงานสร้างสรรค์สูงสุดของตัวเองหรือ cultural software ใช้ชีวิตตามค่านิยมและก็ระบบที่ถูกเซตเอาไว้แล้วซึ่งแน่นอนว่าคุณก็จะไม่ได้เจอ creative force อันนี้คือทางเลือกที่คุณต้องเลือกทางใดทางหนึ่งครับพูดง่ายๆก็คือคุณจะเป็นตัวของตัวเองหรือเป็นคนที่คุณไม่ได้เป็นจริงๆคุณว่าคุณผู้ฟังอยากเลือกทางไหนครับถ้าคุณไม่มีข้อจำกัดอะไรเลยและจริงๆเราไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรมาตั้งแต่แรกครับนอกจากความเชื่อของเราเองทีนี้เรามาดูครับจุดหมายปลายทางหากคุณเลือกที่จะไปทาง creative force คุณจะ find your voice ครับ
แต่ถ้าคุณไปในทางของ cultural software คุณจะ lose your voice และทีนี้ปลายทางครับหากคุณค้นพบ voice หรือเสียงของตัวเองคุณจะเป็น the greatness ครับก็คือ unleash human potential ในขณะอีกทางหนึ่งก็คือ mediocrity ศักยภาพของคุณจะไม่ถูกดึงออกมาและผมเชื่อครับว่าจริงๆแล้วเราทุกคนอยากเลือก creative force ถูกต้องไหมครับเราทุกคนอยากจะเป็นคนที่ค้นพบศักยภาพสูงสุดของตัวเองหลังจากนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังมาหาเสียงนั้นให้เจอครับคำถามคือแล้วถ้าสมมุติเราอยากจะไปในทางของ creative force มีขั้นตอนมีกระบวนการอย่างไรบ้างทีนี้เราจะมา chunking down หรือลงรายละเอียดให้ลึกไปกว่าเดิมนะครับหนังสือเล่มนี้ครับเริ่มต้นบอกเอาไว้ว่าอันที่จริงแล้วมันง่ายมากๆที่เราจะเดินเส้นทางของ creative force และในกระบวนการแรกเราจะต้องเข้าใจสิ่งที่เรียกว่า the birth gifts ครับ The birth gift ก็คือพรอันประเสริฐที่จักรวาลหรือธรรมชาติมอบให้เรามาผมอยากให้คุณผู้ฟังลองดูสิ่งมหัศจรรย์รอบๆตัวครับคุณมองเห็นคุณได้ยินคุณขยับได้คุณเรียนรู้ได้ร่างกายของคุณเปลี่ยนแปลงไปมากๆจาก15หรือ20ปีที่แล้วมันมีอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่คอยวงการพวกเราอยู่และสิ่งที่ยิ่งใหญ่เหล่านั้นคือสิ่งที่เราเรียกกันว่าภูมิปัญญาครับมันจะถูกแบ่งออกมาเป็น3ส่วนนี้ถูกตั้งชื่อเอาไว้ว่า hardwired birth gift ครับส่วนแรกก็คือ freedom and power to choose ผมขออนุญาตตั้งชื่อว่าเจตจำนงอิสระนะครับเจตจำนงอิสระคือหนึ่งในทรัพยากรที่ทรงพลังมากๆในการที่เราจะเลือกใช้เดินไปสู่ creative force เจตจำนงอิสระคืออะไรผมขออนุญาตให้คุณผู้ฟังสัมผัสกับเจตจำนงอิสระของตัวเองนะครับสมมุติว่าผมอยากให้คุณผู้ฟังเชื่อว่าผมเนี่ยเป็นพระเจ้าคุณคิดว่าผมสามารถเปลี่ยนความเชื่อคุณได้ไหมครับต่อให้ผมจะเอาปืนไปจ่อจะเอาใช้วิธีการทารุณกรรมต่างๆนานาคุณอาจจะแกล้งว่าคุณเชื่อแต่คุณก็จะไม่เชื่ออยู่ดีถูกต้องไหมครับเจตจำนงอิสระนี่เองครับคือสิ่งที่ไม่มีใครสามารถพรากไปจากเราได้ยกเว้นว่าเราจะยินยอมที่จะสูญเสียเจตจำนงอิสระไปเจตจำนงอิสระคือฟอร์สหรือพลังที่กำหนดความเป็นความตายในชีวิตเราได้ครับหากเราสูญเสียเจตจำนงอิสระมันจะไม่ต่างจากการที่เราใช้ชีวิตตายทั้งเป็นเลยเพราะเราสูญเสียเจตจำนงตัวเองไปคำถามครับตอนนี้ที่คุณผู้ฟังกำลังใช้ชีวิตอยู่เป็นชีวิตที่คุณเลือกด้วยตัวเองหรือไม่ครับเพราะถ้าคำตอบคือไม่ครับนั่นหมายความว่าเราไม่ได้ใช้ the birth gift ตัวที่1นั่นเอง freedom and power to choose เรื่องราวหนึ่งที่เคยถูกเล่าไว้จากคุณหมอวิกเตอร์ฟรังเคิลนะครับแม้มนุษย์จะต้องตกไปอยู่ในสถานการณ์ที่ไร้ซึ่งอิสรภาพที่สุดเจ็บปวดที่สุดหดหู่ที่สุดแต่ถึงอย่างไรก็ตามมนุษย์จะยังสามารถรักษาเจตจำนงอิสระของตัวเองไว้ได้เสมออิสรภาพภายในคือสิ่งที่ไม่มีใครสามารถพรากไปจากคุณได้เลยถ้าคุณไม่ยินยอมอันนี้คือฟันดาเมนทัลหรือกฎพื้นฐานตัวแรกแล้วกันครับทีนี้ตัวที่2อันนี้จะน่าสนใจและดูยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าเดิมครับ principles หลักการถ้าใช้ภาษาทางวิทยาศาสตร์ผมขอใช้คำว่าฟิสิกส์แล้วกันครับฟิสิกส์คือกฎที่ว่าด้วยธรรมชาติความเป็นไปของโลกและจักรวาลหากผมโยนกระปุกยาไปข้างหน้ามันก็จะพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็จะตกกระทบลงที่พื้นเพราะมันมีกฎอะไรบ้างครับกฎของนิวตันกฎของแรงโน้มถ่วงถูกต้องไหมครับสิ่งเหล่านี้คือกฎธรรมชาติที่เราเอามาใช้กับชีวิตอยู่เราจะต้องปรับตัวให้เข้ากับ principle เหล่านี้ครับซึ่งหนังสือเล่มนี้เขียนเอาไว้ว่าเป็น principle ของ natural laws มีอยู่หลักๆก็คือ1 universal เป็นกฎที่กำหนดความเป็นไปของทั้งจักรวาลอย่างที่2คือ timeless ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็จะไม่มีใครมาหักล้างกฎเหล่านี้ได้เช่นแรงโน้มถ่วงของโลกยิ่งดาวดวงหนึ่งมีมวลมากขึ้นแรงโน้มถ่วงมันก็จะมากขึ้นหากเราเอาตัวไปใกล้ไฟเราก็จะไหม้เพ
ราะอุณหภูมิที่มันสูงขึ้นมันทำลายเนื้อเยื่อแล้วก็อวัยวะของเรากฎธรรมชาติถูกต้องไหมครับและอีกกฎหนึ่งที่ผมชอบครับอาหารที่เรากินเข้าไปก็จะมีกระบวนการบางอย่างทั้งเรื่องของเทอร์โมไดนามิกการเผาผลาญการเอาไปสร้างเนื้อเยื่อสร้างกล้ามเนื้อสิ่งเหล่านี้คือกฎทางวิทยาศาสตร์ที่คุณสามารถเอามาใช้เพื่อที่จะไปสู่ Creative Force ได้ครับคนที่ฝืนธรรมชาติจะพบจุดจบที่ไม่ค่อยน่าอภิรมย์นั่นเองรวมไปถึงเรื่องของ trust ด้วยนะครับ natural law เมื่อเราให้ความเชื่อใจกับใครไปเขาก็จะรู้สึกดีและเขาจะเชื่อใจเรากลับแต่ถ้าเราให้ความรู้สึกพลังงานลบกับใครไปเราก็จะได้พลังงานลบกลับมาอันนี้ก็เริ่มเป็นกฎอะไรครับ the law of attraction ครับกฎแรงดึงดูดกฎแรงดึงดูดก็คือหนึ่งใน natural laws ครับเราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดเราจะมีชีวิตคล้ายๆกับคำพูดที่เราใช้เราจะถูกกำหนดด้วยการกระทำที่เกิดขึ้นซ้ำๆของเราเห็นอะไรไหมครับมันเริ่มเข้ามาเจาะเนื้อหาของการพัฒนาตัวเองมากขึ้นหากเราพูดถึงสิ่งนี้ทำไมต้องมีวินัยถึงจะประสบความสำเร็จเพราะมันเป็น natural laws มันคือกฎธรรมชาติหากอยากสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ก็ต้องทำมากกว่าและสม่ำเสมอมากกว่าและไม่มีใครมาหักล้างกฎนี้ได้ถูกต้องไหมครับทุกท่านหรือหากอยากสุขภาพดีมีรูปร่างที่ดีก็ต้องคุมอาหารและออกกำลังกายเราฝืนสิ่งนี้ไม่ได้เลยถูกต้องไหมครับผมก็จะต้องออกกำลังกายวันเดียวก็ไม่ได้ต้องทำอย่างสม่ำเสมอเพราะมันคือ natural laws คำถามคือแล้วมันมี natural laws อะไรบ้างที่ถ้าเราเอามาใช้เราจะไปถึง creative force การเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระครับความรู้ที่มากขึ้นทำให้คุณเห็นโอกาสและความเป็นไปได้ใหม่ๆมากขึ้นคุณจะเริ่มโฟกัสกับปัญหาน้อยลงเพราะคุณรู้ว่ามันจะเป็นตัวเร่งกระบวนการการเติบโตถ้าเราเรียนรู้จากปัญหาแต่ละอย่างได้ natural law ตัวที่2ก็คือ mindset นั่นเองครับตอนนี้คุณผู้ฟังกำลังศึกษาเรื่อง natural laws อยู่นะครับรวมถึงกระบวนการตอนนี้ก็คือหนึ่งในการพัฒนาตัวเองด้วยการใช้ natural laws ครับง่ายไหมครับผมพยายามเอามาอธิบายให้คุณผู้ฟังเข้าใจง่ายๆทีนี้ผมอยากให้คุณลองดูภาพลองดูข้อความตรงนี้นะครับ principles หรือ natural laws มีอยู่2บริบทที่1ก็คือบริบทของจักรวาลก็คือฟิสิกส์เคมีชีวะอันนี้คือหลักการที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมากฎของจักรวาลมีอะไรบ้างครับแรงโน้มถ่วงเทอร์โมไดนามิกควอนตัมเรียมเรื่องของอะตอมนิวตรอนโปรตอนอิเล็กตรอนสิ่งเหล่านี้ก็เป็นกฎพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ universal principles แรงเสียดทานอันนี้คุณผู้ฟังน่าจะเคยได้เรียนตอนอยู่ในระบบการศึกษาแต่ทีนี้ครับจะมีอีกหลักการหนึ่งที่เรามักจะได้เรียนจากประสบการณ์จริงมันมักจะเกี่ยวกับเรื่องของคนครับความใจดีความเคารพความจริงใจผมอยากจะถามคุณตามนี้นะครับและผมเชื่อว่าคุณตอบผมได้หากผมอยากได้ความเชื่อใจจากคุณผู้ฟังผมจะต้องทำอะไรบ้างครับผมจะต้องจริงใจกับคุณผมจะต้องพูดความจริงกับคุณผมจะต้องรับฟังคุณถูกต้องไหมครับซึ่งชุดความรู้เหล่านี้มันเปรียบเสมือนการที่ผมให้อะไรบางอย่างไปและผมได้บางอย่างกลับมาอันนี้ก็คือ natural laws ยิ่งเราศึกษาเรื่องเหล่านี้เยอะขึ้นเราจะรู้ครับว่าทำไมหากอยากประสบความสำเร็จต้องเรียนรู้ที่จะบริการผู้อื่นช่วยเหลือผู้อื่นต้องจริงใจอยากได้ความเคารพก็จงให้ความเคารพไปก่อนและตัวสำคัญครับเรื่องของ give and take หากคุณเป็นผู้ให้ผมก็อาจจะพอคาดคะเนได้ครับว่าคุณจะมีโอกาสสูงมากวันหนึ่งที่จะสำเร็จกว่าค่าเฉลี่ยผู้ให้จะชนะเสมอครับในขณะที่ผู้รับเขาอาจจะสำเร็จในระยะสั้นแต่ในระยะยาวเขาจะสูญเสียพวกความสัมพันธ์ดีๆไปหมดเลย natural laws ครับอันนี้คือตัวที่2ครับหากเราใช้สิ่งนี้เป็นเราก็จะเริ่มเข้าสู่วังวนของ creative force ทีนี้เรามาดูตัวที่3ครับ
มีชื่อว่า the four intelligence ครับ The Four Intelligence ในที่นี้ประกอบไปด้วย 4 อย่างที่อยู่กับตัวเรา อย่างแรกคือ body ร่างกายครับ ตัวที่ 2 คือ mind ครับ ความคิด การเรียนรู้ การเติบโต การพัฒนาตัวเองต่างๆนานาคือการที่คุณค่อยๆทำให้มิติของความคิดเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้ตัวที่ 3 ก็คือ heart ครับ หัวใจ อารมณ์ความรู้สึกการเชื่อมโยงกับผู้อื่น ผมขอให้อนุญาตให้ทิปสั้นๆแล้วกันครับ ความสุขและความทุกข์ของมนุษย์จะมีเรื่องของความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้องเสมอ ความสุขและความทุกข์ของคุณจะมีใครบางคนมาเชื่อมโยงกับความรู้สึกเหล่านั้นเสมอครับ และตัวสุดท้ายครับคือ spirit จิตวิญญาณ จิตวิญญาณครับคือคุณธรรมที่อยู่ภายในตัวเรา มันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่กำหนดความคิดคำพูดการกระทำไม่มีตัวไหนสำคัญที่สุดครับ และแน่นอนว่าเราจะต้องทนุถนอมทั้ง 4 ตัวนี้ให้สมดุลอยู่เสมอ อันนี้คือพรอันประเสริฐจากจักรวาลตัวที่ 3 ครับ The Four Intelligence คำถามคือร่างกายของเรา ความคิดของเรา ความสัมพันธ์ ความสุข และก็จิตวิญญาณ เราสามารถพัฒนาสิ่งเหล่านี้อย่างไรได้บ้าง อย่างแรกคือร่างกายครับ การดูแลสุขภาพ การมีชีวิตรอด อันนี้ถ้าคุณมีชีวิตรอด ไม่ต้องเครียดว่าวันนี้จะต้องหาอะไรกิน มีที่กันฝน มีหลังคากันฝน แล้วคุณก็ดูแลสุขภาพเป็น ก็แสดงว่าบอดี้ของคุณดีในระดับหนึ่ง ตัวที่ 2 คือ IQ หากคุณผู้ฟังเป็นคนใช้เวลาในการพัฒนาตัวเอง อ่านหนังสือฟังพอดแคสต์เข้าสัมมนาหาคอมมูนิตี้ที่ช่วยยกระดับชีวิตตัวเอง ผมเชื่อว่า IQ ของคุณผู้ฟังก็ไม่ธรรมดาครับ EQ หากคุณเรียนรู้เรื่องของคน เคารพผู้อื่น เรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้ เรียนรู้ที่จะช่วยเหลือผู้อื่นเป็น แสดงว่า EQ ของคุณก็อยู่ในระดับที่สูงครับ แต่ตัวที่น่าสนใจคือเรื่องของ Spirit ครับ จิตวิญญาณ จิตวิญญาณหากให้อธิบายเป็นคำพูดจะเป็นอะไรที่กว้างมาก แต่ผมจะขออนุญาตลงรายละเอียดให้มากขึ้นนะครับ คุณมีความกระตือรือร้นในการใช้ชีวิตหรือไม่ เป้าหมายสูงสุดของคุณ คุณทำเพื่อใคร และวันนี้คุณรักษาคุณธรรมของตัวเองหรือไม่ ด้วยการไม่เบียดเบียนผู้อื่น สิ่งเหล่านี้ส่งอิทธิพลต่อจิตวิญญาณแทบทั้งสิ้นครับ หากอธิบายมาเป็นคำเดียวมันก็คือคุณธรรมของคุณเอง เอาล่ะครับ ทั้ง 3 อย่างนี่แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่าพรอันประเสริฐที่จักรวาลมอบให้เรา ทีนี้เรามาดูแผนภาพนี้ต่อครับ คุณผู้ฟังเข้าใจการที่จะเอาองค์ประกอบบางอย่าง มาช่วยคุณเดินทางของ Creative Force และทีนี้คุณจะต้องมาที่วงกลมตัวที่ 2 ครับ ก็คือค้นหาเสียงภายในของตัวเอง Find your voice ครับ คนที่เข้าใจตัวเองจะมีโอกาสชนะเสมอครับ เพราะเขารู้ว่าอะไรที่เขาต้องการ อะไรที่เขาไม่ต้องการ และอะไรที่เขาจะทำและไม่ทำ ต่อจากนี้จะเป็นเวิร์กช็อปนะครับ และผมอยากให้คุณผู้ฟังค่อยๆแกะคำตอบบางอย่างที่ได้จากจิตใจของคุณเอง และถ้าคุณผู้ฟังอยากที่จะมีสมองที่แล่นแล้วก็โฟกัสได้ดี แนะนำโฟอัสแล้วกันครับ เขาแนะนำให้ผมขายแบบนี้ พี่โอมครับ อันนี้โฟอัสนะครับ ก็คือหากคุณผู้ฟังเห็นว่าทำไมผมสรุปเนื้อหาดีจังเลย แล้วก็พูดจาค่อนข้างที่จะลื่นไหล คือผมจะมีการบำรุงสมองด้วยตัวนี้แหละครับโฟอัสสามารถดูได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะครับ ผมเองก็มีโอกาสได้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของเขา เป็นเกียรติมากครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของเวิร์กช็อปที่เราจะเรียนรู้ต่อกันครับ วงกลมที่เราต้องหาให้เจอครับ ก็คือ 1. IQ 2. PQ 3. EQ และ 4 คือ SQ ครับ เราจะมาค่อยๆหาทีละตัว IQ What is your talent พรสวรรค์ของคุณคืออะไร ผมจะขอให้ชุดคำถามต่อไปนี้ แล้วให้คุณผู้ฟังสต็อปคลิปครับ แล้วก็เริ่มเขียนลงกระดาษ ผมเลยขออนุญาตให้คุณลองเตรียมกระดาษปากกาหรือ iPad พร้อมจดโน้ตหน่อยได้ไหมครับ เพราะคุณจะได้หา voice ของตัวเองต่อจากนี้ครับ เดี๋ยวผมให้เวลาไปเตรียมของ 30 วิแล้วกันครับ จับเวลา
โอเคครับทุกท่านเดี๋ยวเรามาทำเวิร์กช็อปกันผมอาจจะไม่ได้เว้นช่วงให้คุณผู้ฟังคิดนะครับเลยขอให้คุณสต็อปในช่วงที่กำลังเขียนอยู่เพราะมันสำคัญมากจริงๆครับเพื่อที่คุณจะได้เป็น greatness หรือ the greatest version of yourself ชื่อหนังสือผมเองครับอยู่ข้างหลังสั่งซื้อได้นะครับเดี๋ยววางลิงก์ไว้ข้างล่างเรามาหาตัวแรกครับ IQ ครับคำถามที่หนึ่งฟังคำถามดีๆนะครับคุณผู้ฟังครับคุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่คุณทำได้ดีแล้วมักจะถูกชื่นชมอยู่บ่อยครั้งถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติมากที่คุณจะทำได้มีเรื่องอะไรบ้างเหรอครับเขียนลงไปนะครับขออย่างน้อย3อย่างหรือน้อยที่สุดเลยอย่างเดียวก็พอครับถ้าคุณรู้จริงๆว่านั่นคือสิ่งที่คุณทำได้ดีเขียนมันลงไปนะครับทีนี้คำถามที่2ครับหากคุณต้องพูดถึงจุดเด่นของคุณในวัย10ขวบคุณคิดว่าเพื่อนๆของคุณหรือพ่อแม่ของคุณจะพูดถึงเรื่องอะไรบ้างครับที่เป็นจุดเด่นของคุณเลยสัก3-5คำก็พอแล้วครับยกตัวอย่างผมครับเลี้ยงง่ายร่าเริงไม่ชอบนอนแล้วก็สื่อสารเก่งตอน10ขวบผมมักจะเป็นคนพูดนำเสนอเชิงวิชาการค่อนข้างเก่งที่นี่ครับคำตอบที่ได้ทั้งหมดขอให้คุณเขียนลงไปนะครับเพราะคุณจะต้องเอามาใช้ในการหาความเชื่อมโยงก็คือคุณกำลังทำแกะเชื่อมโยงอยู่นั่นเองทีนี้เรามาหาตัวที่2ครับก็คือ EQ passion ของคุณอะไรคือความหลงไหลและความทะเยอทะยานของคุณคุณจะได้ค้นหาผ่าน2คำถามต่อไปนี้ครับคำถามที่1อะไรคือสิ่งที่คุณให้ความสนใจและสามารถใช้เวลากับมันได้เป็นวันเป็นคืนโดยที่ไม่ต้องมีใครมาบังคับเลยนึกอะไรออกลองเขียนลงไปหน่อยครับของผมก็เป็นอ่านหนังสือเล่นดนตรีชอบจดบันทึกแล้วก็ชอบเรียนภาษาครับผมเป็นคนชอบพูดภาษาต่างประเทศลองแคร็กตามที่ผมทำได้เลยครับแล้วคุณจะเจออะไรเยอะมากทีนี้คำถามที่2ครับคุณผู้ฟังว่ากิจกรรมอะไรที่คุณทำแล้วคุณรู้สึกว่าคุณสงบหลังจากที่ได้ทำมันยกตัวอย่างผมนะครับเวลาผมอัดพอดแคสต์เสร็จผมจะรู้สึกโล่งใจมากเลยครับเหมือนทำงานที่สำคัญที่สุดเสร็จหลังออกกำลังกายเสร็จผมก็รู้สึกสงบเช่นกันครับหลังเขียนหนังสือผมก็สงบครับเวลาอ่านหนังสือผมก็รู้สึกสงบมากเลยแล้วของคุณผู้ฟังล่ะครับอะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกสงบมากขึ้นและทีนี้ครับหากยังเขียนคำตอบไม่หมดสต็อปคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับเรามาดูเฟสที่3ครับก็คือหา PQ อะไรคือความต้องการหรือความปรารถนาของคุณมันคือ find your need ครับคำถามแรกครับฟังคำถามดีๆนะครับคำถามนี้สำคัญมากเลยหากคุณจะต้องเลือกเป้าหมายเดียวแล้วคุณต้องอยู่กับเป้าหมายนั้นไปทั้งชีวิตคุณว่าคุณจะเขียนอะไรลงไปในคำตอบนั้นครับคุณจะเลือกเป้าหมายอะไรได้แค่อย่างเดียวนะครับทีนี้คำถามที่2ครับคุณเห็นภาพตัวคุณที่ประสบความสำเร็จมีชีวิตแบบไหนแล้วมีอะไรแตกต่างจากตัวคุณในปัจจุบันนี้อย่างไรบ้างลองลิสต์ออกมาหน่อยครับ3ข้อนึกคำตอบได้ไหมครับเยี่ยมครับทีนี้มาที่เฟสสุดท้ายครับตอบไปครบทุกคำถามนะครับเดี๋ยวเราจะต้องมาเชื่อมโยงกันตัวสุดท้ายก็คือ conscience ครับคุณธรรมและค่านิยมคำถามเดียวเลยครับคุณผู้ฟังครับอะไรคือสิ่งที่คุณจะทำเพื่อที่จะทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้นมีอะไรที่คุณจะทำบ้างครับเขียนลงไปได้เลยครับและทีนี้ครับสมมุติว่าคุณค้นพบทุกคำตอบแล้วลองดูหน่อยครับ
ทั้ง IQ PQ SQ EQ คำตอบที่คุณเขียนออกมามันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มีความเชื่อมโยงกันทางใดทางหนึ่งเสมอลองดูคำตอบดูครับแล้วคุณจะค้นพบ your voice จากเวิร์กช็อปนี้และถ้าคุณได้ค้นพบ voice นั้นนะครับผมขอบอกเลยว่าผมเป็นเกียรติมากที่มีโอกาสได้พาลงมือทำอะไรแบบนี้เพราะสุดท้ายแล้วเวิร์กช็อปการได้ตกผลึกการได้ลงมือทำจริงๆมันจะเป็นการเรียนรู้ที่ค่อนข้างแตกต่างจากทฤษฎีสำคัญครับและในขณะเดียวกันปฏิบัติก็สำคัญพอๆกันผมเลยนำทั้งสองอย่างมาไว้ในคลิปเดียวและหวังว่าคุณผู้ฟังจะได้ค้นพบเสียงของตัวเองจากพอดแคสต์นี้นะครับและเช่นเคยครับผมขออนุญาตแนะนำแบบนี้แล้วกันครับหากคุณอยากจะเรียนรู้ลงมือทำจริงๆค้นพบตัวเองจริงๆสุดท้ายแล้วการมีคอมมูนิตี้การได้จับมือตัวเองทำคุณจะได้ตกผลึกมากกว่าผมเลยขออนุญาตแนะนำ DPL นะครับนี่คือคอร์สเรียนที่ The Library จัดขึ้นมาเองเป็นเรื่องของการเก่งคนเก่งตนและเมื่อคุณสามารถที่จะเข้าใจตัวเองเท่าทันผู้อื่นรู้ว่าผู้อื่นอาจจะมีความต้องการอะไรคุณจะเติบโตแบบ exponential มากครับคุณจะเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยจะไม่มีใครมาหยุดคุณได้เลยและยิ่งถ้าคุณทำเวิร์กช็อปเมื่อกี้แล้วค้นพบ voice ของตัวเอง DPL จะตอบโจทย์นะครับคุณผู้ฟังสามารถเข้าเรียน DPL เป็นสัมมนาสดนะครับเราจะได้เจอกันออนไซต์จริงๆเลยในตัวเมืองกรุงเทพรายละเอียดทั้งหมดเดี๋ยวพวกเราจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับมาเรียนกันนะครับอยากเจอและในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library และตัวผมไลออนยุวสิงห์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1 ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับกดข้างล่างเลยครับผมอยากให้ทุกท่านลองคิดตามผมนะครับเคยสังเกตไหมครับคนที่ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะในระดับโลกหรือคนที่มีภาวะผู้นำที่สูงพวกเขาจะมีความสามารถในเรื่องของคนทุกคนครับดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยครับหากคุณมีความสามารถในเรื่องของคนรวมไปถึงภาวะผู้นำความสำเร็จของคุณจะไม่มีขีดจำกัดเลยคุณจะไปได้ไกลเท่าที่คุณอยากจะไปครับด้วยความสามารถนี้แต่ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือหลายคนตั้งเป้าหมายไว้แต่อาจจะรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่ฉุดรั้งเอาไว้บางท่านอยากเป็นหัวหน้าแต่รู้สึกว่ายังไม่สามารถทำให้ทีมเดินไปในทิศทางเดียวกันหรือบางท่านยังรู้สึกว่าตัวเองยังขาดบารมีหรือความน่าเชื่อถือในการเป็นผู้นำทุกปัญหาเหล่านี้มีทางออกครับและนี่คือสิ่งที่ท่านจะได้รับจาก Discipline People and Leadership สำหรับคอร์สนี้ครับจะช่วยคุณสร้างวินัยในตัวเองทำสิ่งสำคัญโดยไม่ต้องรอแรงจูงใจพัฒนาทักษะภาวะผู้นำเพราะสุดท้ายแล้วครับการที่เราจะเป็นผู้นำที่ดีได้คนแรกที่เราจะต้องนำให้ได้ก่อนคนนั้นคือใครครับทุกท่านตัวเราเองถูกต้องไหมครับถ้าคุณอยากเป็นคนที่ทั้งมีวินัยและเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งคอร์สนี้คือคำตอบสำหรับราคาบัตร Super Early Bird 19,900 บาทสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแอดไลน์ได้ที่ @thelibrary หรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยครับเดี๋ยวพวกเราจะวางไว้ให้เพราะสุดท้ายแล้วระดับความสำเร็จของเราไปได้ไกลกว่าที่เราคิดครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ